สวัสดีครับมาซ่อมปืนกาวกันครับท่านใดที่ใช้ปืนกาวแบบนี้แล้วก็กรณีที่กดแล้วหักด้านในนะครับจริงๆเราซ่อมได้นะสามารถซ่อมเองได้เลยนะครับมาดูกันว่าภายในเป็นอะไรบ้างถ้าเกิดว่าเสียบไฟแล้วความร้อนไม่ขึ้นอันนี้อาจจะต้องเช็คนิดนึงนะว่าเกิดจากอะไรให้ช่างไฟฟ้าซ่อมให้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นกรณีแค่มันกดไม่ได้แบบนี้จริงๆแล้วถึงแม้จะกดไม่ได้เราก็ใช้วิธีเสียบไฟตามปกติพอกาวละลายแล้วก็ใช้มือดันได้นะครับดันไปเรื่อยๆเขาจะออกเป็นกาวละลายให้ใช้งานอยู่ดีนะครับเราใช้มือดันแทนก็ได้ไม่เป็นไรแต่กรณีที่ต้องการความละเอียดเรียบร้อยก็ต้องซ่อมแบบนี้ดีกว่านะครับการซ่อมก็ไม่ยากครับจะมีน็อตอยู่ทั้งหมด1 2 3 4 5ตัวนะครับก็ใช้ไขควงแฉกเล็กนะตัวนี้เป็นแฉกเล็กระดับกลางๆนะครับเท่าไขควงไฟฟ้าหมุนน็อตออกทั้งหมดหมุนธรรมดานี่แหละครับไม่ต้องเอาออกมาก็ได้นะครับเพื่อให้เขาแกะได้ก็บางทีคาน็อตเอาไว้ก็สะดวกดีนะครับหรือจะเอาน็อตออกมาทั้งหมดก็ได้ห้ามเสียบไฟนะครับเพราะว่ามันจะร้อนและอันตรายด้วยรอให้เครื่องเย็นก่อนอื่นอย่าลืมเอาตรงนี้ออกด้วยวิธีเอาออกก็ใช้2มือ2นิ้วนะครับออกแบบนี้ช่วยกัน2มือนะครับแล้วก็ค่อยๆแกะตัวปืนออกมาหมุนน็อตให้สุดก็จะได้แบบนี้นะครับด้านในสิ่งที่หักแตกก็คือตัวเกี่ยวเขาจะมีไกปืนนะครับตัวนี้เป็นตัวเกี่ยวระหว่างไกปืนกับตัวดึงด้านนี้นะครับสังเกตดูมันจะเป็นลักษณะของการเกี่ยวเป็นเดือยเกี่ยวอยู่นะครับตรงนี้นะเขาจะเป็นเดือยที่เชื่อมกัน2ฝั่งตรงนี้นะครับเพื่อเชื่อมกรณีที่เราติดกาวมันคงไม่แน่นเท่าไหร่ผมก็เลยจะใช้วิธีทดแทนเลยนะครับเราจะต้องใช้ตัวไกเอามาแทนของเดิมนะครับปกติเขาจะเชื่อมกันอยู่แบบนี้แล้วมีตัวนี้นะครับที่จะทำหน้าที่เชื่อมสังเกตดูตัวนี้มันจะล็อกเป็นรูปทรงแบบนี้นะครับเชื่อมแล้วก็ดึงตัวนี้เข้าหากันเพื่อที่จะดึงแบบนี้นะครับคุณสามารถประยุกต์ใช้ลวดแข็งแบบนี้ได้นะครับผมใช้ลวดแข็งนะเนื่องจากว่าของเดิมของเขาเป็นแข็งเพราะว่าในจังหวะที่เด้งขึ้นเด้งลงเนี่ยมันจะต้องคงรูปแข็งมีสปริงดึงนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นลักษณะที่ไม่แข็งหรือเป็นเส้นลวดหรือเป็นเคเบิลไทยก็อาจจะลองดูได้นะครับอย่างเช่นกรณีที่เราใช้ลวดมัดเหล็กมาพันรอบๆให้ดูลักษณะทรงนี้ก็แทนได้แต่จริงๆแล้วมันแค่ตัวที่ดึงของเขาสีส้มหักและขาดนะครับแต่ก็ลองประยุกต์ใช้ดูนะครับการซ่อมส่วนที่เป็นไกดึงเนี่ยไม่ยุ่งยากนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นวงจรให้ความร้อนเสื่อมหรือไม่พวกนี้ไม่แนะนำซ่อมเองแนะนำให้ซื้อใหม่นะครับแต่แค่เฉพาะส่วนที่เป็นตัวดึงกำลังของกลไกพวกนี้ซ่อมได้นะครับหลังจากที่เสร็จแล้วก็หมุนน็อตให้เรียบร้อยให้พอตึงมือนะครับเนื่องจากเขาเป็นพลาสติกนะก็ตึงๆก็พอไม่ต้องแน่นมากนะครับเดี๋ยวจะหวานโอเคทั้งหมดจะมีน็อตอยู่5ตัวนะครับโอเคสุดท้ายละครับจากนั้นก็ใส่ตัวขาใส่2มือนะครับง้างออกให้พร้อมกันแล้วก็ใส่ถ้าเกิดถอดมือเดียวหรือใส่มือเดียวจะค่อนข้างยากนะครับถือว่าเรียบร้อยแล้วเสร็จแล้วโดยหลักการก็คือพอเรากดไกปืนกาวเขาพยายามดึงตรงนี้ไปด้านหน้าเพื่อที่จะดันแท่งกาวตรงนี้ไปเนี่ยครับสังเกตดูลักษณะจะเหมือนปืนกาวซิลิโคนที่ช่างเอาไว้ซ่อมบ้านนะครับหลักการเดียวกันเขาจะดันแท่งกาวไปเพื่อให้ออกไปด้านหน้าซึ่งด้านหน้าก็จะร้อนแล้วก็ละลายนะครับเสร็จแล้วก็เสียบไฟใช้งานได้เลยครับเสียบไฟไว้สักพักปืนกาวรอแล้วก็สามารถกลับมาใช้งานได้ตามปกตินะครับดูระยะการกดผมนะผมยังกดไม่สุดเลยด้วยซ้ำไปปืนกาวก็สามารถละลายกาวออกมาด้านหน้าได้แล้วนะครับนี่นะขึ้นอยู่กับระยะของเราเลยว่าต้องการให้ไกตึงหรือไกหย่อนนะครับก็สามารถที่จะปรับเองภายในตอนที่เราขดลวดใส่นะครับลวดสั้นลวดยาวก็จะมีผลก็ประมาณนี้ครับเอาไอเดียการซ่อมมาแนะนำนะครับปืนกาวแต่ละรุ่นก็วิธีการซ่อมไม่เหมือนกันลองแกะดูก่อนนะครับถอดปลั๊กแล้วก็แกะเช็คละเอียดด้านในแต่หลักการซ่อมสำหรับกรณีที่ตัวเชื่อมมันหักก็ประมาณนี้ครับเอาไอเดียมาฝากสั้นๆถ้าเกิดมีข้อสงสัยก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยหรือถ้าต้องการปืนกาวก็ตามลิงก์ได้เลยครับรุ่นนี้ใช้ดีครับ